วันนี้ก็วันนี้เลยว้าวนะครับวันนี้เราจะมาวันเล่นเครื่องบินกันนะครับมันให้ดีมากเดี๋ยวเราไปลองใช้กันเลยดีครับครับอันนี้คือมันก่อนก่อนอื่นเราจะมาดูส่วนปีกกันนะนี่คือปีกครับสองข้างกับหน้าที่สวยงามอลามตาและอันเล็กคือปีกนอนแล้วมันมีไก่หักด้วยนะครับมาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเดี๋ยวลองไปไม่ได้นะครับรอบที่สามแล้วนะครับมา Okay. ไม่โอ้มันไม่รอดทั้งที่รอดเกือบได้ก็อุตส่าห์ของเราแล้วนี่ก็ Okay. ได้ใช่ไหมครับไม่สวยเลยแต่มันต้องทำให้สวยไม่นะครับเสื้อผ้าแต่ไม่เสื้ออะไรก็หลบจะทำเป็นไม่คันนี่ละค่ะโอ้จะมาอีกรอบเดียวนะครับ Okay. ได้หรือไม่ได้ครับสำหรับวันนี้ เราจะลาจากกันแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ